นียนะครับวัดทางกำแพงปิดไม่ได้ตัดอยู่ในร้าน MK Suki นะครับก็เพิ่งจะหาโต๊ะเจอนะกิฟไปเลยกลับมาสู่โลกปัจจุบันนะครับเซฟแล้วก็ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาแคสกันต่อนะครับโอเคมาต่อกันนะครับที่วางกลับบ้านเลยนะครับเราเพิ่งไปซื้อมาเลยรอแป๊บโอเคมาแล้วสกิปไปโอเคครับต้องไปไหนกันเอ่ยโคโคไดนะ Take care of the every สัตว์เป็นเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เองครับเขาไปทำกันแบบโน้นเขาไปทำกันแบบนี้ผมก็ยังไม่รู้นะที่แน่ๆผมต้องไปเอาหนังจระเข้มาสโลโมชั่นสโลจริงๆครับแล้วก็มาที่ไอ้นี่แล้วก็แค่กดคลิกออนเท่านั้นแหละครับสายนี่ครับนี่ครับนี่ครับคลิกออนนะครับเข้าเลยครับตัดอีกแล้วครับได้6 อันนะใช้เลยแค่นี้นะครับโอเคอันนี้ก็ต้องอีกแล้วครับต่อคลิปนี้อาจจะต่อเยอะไปหน่อยนะครับอยู่ในห้างเมื่อกี้เพิ่งจะกิน MK อิ่มไปด้วยอ่ะคือตัดต่อนานมากเราไปเคลียร์กับไอ้นั่นก่อนนะสโลโมชั่นกันเลยทีเดียวใน 3D แล้วก็
แบบนี้ แบบนี้คือเบรโอฟแบบนี้คือโอนี่ก็โอนี่ก็โอ้แมชชีนเหรออ๋อต้องเอามาขายละโอเคไป